การดูแลตัวเองในปี 2026 ไม่ใช่แค่การเลือกเครื่องมือที่ล้ำสมัยที่สุด แต่คือการเลือกแผนผังหรือ Blueprint ที่แม่นยำที่สุดให้กับตัวเอง วันนี้ Prima Talk จะพาคุณไปดูว่าความสวยระดับ Strategic Perfection ที่ผสานทั้งโครงหน้าที่คมชัด และผิวที่สะท้อนแสงจากการวางแผนการรักษาเชิงโครงสร้างที่สามารถช่วยให้ผิวดูเรียบเนียนและกรอบหน้าดูได้สัดส่วนขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติมาร่วมเปิดประตูสู่มิติใหม่ของการดูแลตัวเองที่ทุกรายละเอียดคือความประณีตและทุกการวางแผนคือจุดเริ่มต้นของความงามที่ยั่งยืนยินดีต้อนรับสู่ Prima Talk ดิฉันสุธิดา กาญจนา กันติกุลรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการวันนี้ยิบได้รับเกียรติจากคุณหมอนิชาแก้วประสมแพทย์วุฒิบัตรผิวหนังและศัลยกรรมความงามผิวหนังจาก 11 Eye Clinic จะมาร่วมแบ่งปันความรู้และมุมมองทางการแพทย์เกี่ยวกับแนวคิด Aesthetic Blueprint หลากหลายคำถามที่คุณอยากรู้ที่นี่มีคำตอบในยุคที่นวัตกรรมความงามก้าวหน้าไปมากนะคะทำไมการดูแลวางแผนแบบ Blueprint นะคะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่เรามองข้ามไม่ได้คะจริงๆคุณกิฟต์ผิวพรรณของคนเราเนี่ยรูปหน้าเนี่ยไม่ใช่กระดาษแผ่นเดียวนะคะมันจะมีโครงสร้างหลักตั้งแต่ชั้นลึกถึงชั้นตื้นก็คือมีกระดูกมีชั้นไขมันมีหนังแท้แล้วก็หนังกำพร้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเหมือนมีบลูพรินต์ก็เหมือนกับว่าเราวางแผนไว้ล่วงหน้าแต่ถ้าเราสร้างตึกแล้วไม่มีบลูพรินต์โครงสร้างมันก็จะไม่แข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการที่เราจะดูว่าแผนการสร้างเสริมในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราจะเลือกใช้การดูแลแบบไหนเทคโนโลยีแบบไหนมาดูแลเพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะกิ๊บสามารถพูดอย่างนี้ได้ไหมคะคุณหมอว่าเวลาที่เราเหมือนกับมีการออกแบบ Blueprint ที่ดีจะทำให้เราเนี่ยสามารถเรียงลำดับนะในส่วนของสิ่งที่ควรจะทำสิ่งที่ควรจะดูแลนะคะแล้วก็เลือกนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีโปรแกรมต่างๆเพื่อให้เหมาะสมกับเราก็ถูกต้องนะคะคุณกิฟต์เพราะว่าการที่เราวางแผนก่อนมีบลูพรินต์เราจะเลือกตัวเทคโนโลยีมาดูแลได้อย่างเป็นขั้นตอนมันส่งเสริมกันไม่ขัดขวางกันเพราะฉะนั้นผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะต่อเนื่องและดูเป็นธรรมชาติโอ้โหอันนี้เรียกได้ว่าน่าประทับใจเพราะเมื่อเราวางแผนที่ดีผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็จะส่งประสิทธิภาพสูงสุดค่ะในมุมมองของแพทย์ผิวหนังนะคะทำไมการรักษาแบบองค์รวมนะคะ combination therapy ถึงให้ผลลัพธ์นะที่ดีมากกว่าการเลือกการรักษาเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งและที่สำคัญตอนนี้ค่ะคุณหมอมีการจัดระเบียบนะโปรแกรมเหล่านี้อย่างไรบ้างคะค่ะคุณกิฟต์เนื่องจากว่าอย่างที่เรียนแจ้งไปว่าโครงสร้างใบหน้าเราและผิวหนังมันไม่ได้มีชั้นเดียวใช่ค่ะใช่ไหมคะจากชั้นลึกจนถึงชั้นตื้นเนี่ยมันยากที่จะใช้เทคโนโลยีเดียวดูแลทุกชั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแบ่งกลุ่มอาวุธในมือเราเนี่ยออกเป็น3กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือ structural and lifting นะคะมันก็คือสิ่งที่เรามายกกระชับแล้วก็เสริมสร้างนะคะโครงหน้านะคะให้ตึงขึ้นนะคะกลุ่มที่2ก็จะเป็นเรื่องของตัวเซลล์หรือ skin quality นะคะพอ skin quality ปุ๊บมันก็คือทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยมีเซลล์ที่สดใสสดชื่นนะคะดูกระจ่างขึ้นกลุ่มสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของ wellness ของเซลล์ก็คือ cell and wellness นะคะมันหมายถึงว่าเราจะฟื้นฟูให้เซลล์เนี่ยมีสุขภาพดีนะคะไปอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นการดีจากภายในด้วยใช่ค่ะคุณกิฟต์พวกนี้เป็นการผสมผสาน mix and match นะคะมันจะทำให้เป็นการตอบโจทย์เฉพาะตัวของ blueprint ของแต่ละคนนี่ไงอันนี้สำคัญเพราะว่าพิมพ์เขียวนะคะคำว่า blueprint เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ใช้แบบ mass หรือกับทุกคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละบุคคลเราจะมีพิมพ์เขียวของเราเองนะคะซึ่งเราจะต้อง mix and match ให้เหมาะกับตัวเราสำคัญมากค่ะและสำหรับบางคนนะคะที่มีโจทย์มาคุยกับคุณหมอเนอะว่าฉันต้องการความสวยในแบบทันทีแบบเร่งด่วนเลยตรงนี้คุณหมอมีโซลูชันไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องแนะนำเป็นโปรแกรมที่นุ่มนวลแต่ว่าเห็นผลทันเวลาของเขานะคะก็คือเป็นโปรแกรม Ethelia X Intense IR นะคะตัวนี้เนี่ยทำไมถึงแนะนำก็เพราะว่าเขามีความอ่อนโยนนะคะเวลาดูแลเนี่ยเขาจะใช้ตัวลำแสงอินฟราเรดนะคะเข้าไปพอลำแสงอินฟราเรดเนี่ยไปกระทบกับเซลล์เนี่ยมันจะทำให้เซลล์นี้มีการตื่นตัวแล้วก็มีการพัฒนาในระดับไมโตคอนเดรียนะคะตัวนี้ก็จะทำให้เซลล์เนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาทำงานปกติมากขึ้นตัวเส้นใยคอลลาเจนเนี่ยก็จะกลับมาสร้างได้ใหม่แล้วก็มีการกดกระชับตึงตัวขึ้นนะคะโดยที่ไม่ช้ำแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้น
นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเหมาะมากกับคนที่จะมีงานสำคัญในระยะเวลากระชั้นเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็จะดูแลเขาได้ทันเวลา กิ๊บมีความชอบเทคโนโลยีนี้นะคะเพราะว่าเท่าที่ฟังเนี่ยกิ๊บรู้สึกว่ากิ๊บชอบมากๆเลยคีย์เวิร์ดสำคัญก็คือเป็นเทคโนโลยีที่นุ่มนวล ใช่ นะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกก็คือว่าพอเราต้องการรีบใช้หน้า ค่ะ ต้องการความสวยแบบเร่งด่วนนิดนึงตรงนี้เราก็สามารถที่จะตอบโจทย์เนอะกับไลฟ์สไตล์ของเราในช่วงเวลานั้นๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จริงค่ะ แล้วถ้าเราต้องการผลลัพธ์นะคะในเรื่องของการ listing นะคะที่กระชับนะคะแล้วก็อยู่ได้อย่างยาวนานขึ้น ตรงนี้คุณหมอมีข้อแนะนำไหมคะ มีค่ะคุณกิฟต์ถ้าหากว่าเราจะมองดูว่าเทคโนโลยีที่สามารถลงไปดูแลในผิวชั้นกลางกับชั้นลึกได้นะคะลงกระทั่งชั้นไขมัน ค่ะ แล้วก็ชั้นสแมชที่ทุกคนรู้จักกันดีแล้วว่ามัน ค่ะ เป็นชั้นยกหน้า ค่ะ นะคะเราก็จะเลือกเทคโนโลยีที่เรียกว่าโปรแกรม Morpheus 8 ค่ะ นะคะที่เป็นคลื่น radio frequency ค่ะ นะคะหรือถ้าเขามีปัญหามากกว่านั้นคือ ค่ะ ชั้นไขมันเขาเริ่มแบบมีการปรับเปลี่ยนตัวเคลื่อนตัวหรือย้อยหรือ ค่ะ โป่งพอง ค่ะ นะคะเราก็จะใช้ตัวโปรแกรมที่ลงลึกๆได้อีกนะคะดูแลลึกอีกก็คือโปรแกรมที่เรียกว่าตัว Endolith X ค่ะ นะคะเพราะพวกนี้มันจะเป็นการดูแลทั้งหมดในชั้นลึก อ๋อ นะคะเพ เหร ราะ อ ฉะนั้น คะ ส่วนเกินก็จะถูกดูแลไปได้หมดนะคะ ค่ะ ทำให้มันเหมือนกระชับตึงทั้งหมดเป็นแนวเป็นผืน อ๋อ พวกนี้จะ ค่ะ ให้ผลลัพธ์ที่อยู่คงยาวนานมากขึ้น ค่ะ แล้วเป็นการ mix and match ที่เป็นธรรมชาติด้วย แล้วโดยเฉลี่ยผลลัพธ์นี้อยู่ได้นานประมาณไหนคะคุณหมอ ถ้าทำถูกหลักการนะคะพลังงานเหมาะสมกับแต่ละบุคคลนะคะ ค่ะ ตัวโปรแกรม Morpheus 8เนี่ยคิดว่าในส่วนตัวของตัวเองนะคะ จ จริง ริงๆแล้วตามทฤษฎีเราแนะนำทุก 6 เดือน ๆค่ะ นะคะแต่ว่าในเคสของเราเนี่ยอาจจะอยู่ได้ 8-12 นะคะซึ่งคนไข้ก็ยังประทับใจอยู่ โอเค นะคะส่วนตัวโปรแกรมที่เป็น Endolith X นะคะ ค่ะ ตัวนี้งานวิจัยเขารับรอง 2-5 ปี ค่ะ นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผลลัพธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ ค่ะ จะแตกต่างกันไปค่ะ ค่ะงั้นขอสอบถามเพิ่มเติมแบบนี้ได้ไหมคะคุณหมอ เนื่องจากว่าเทคโนโลยี2ตัวเนี่ยก็ยังมีจุดต่างในเรื่องของผลลัพธ์แล้วก็ระยะเวลานะคะสำหรับบางคนเนอะที่มีความสนใจ สามารถทำ2ตัวเนี้ยได้ไหม จริงๆแล้วสามารถทำ2ตัวเนี้ยผสมผสานกันได้ ได้ นะคะ ด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะเพราะว่าตัว Endolith X เนี่ยเราจะแนะนำให้ทำก่อนเพื่อปรับโครงสร้างของหน้าชั้นลึกนะ ค่ะ คะอันได้แก่ตัว Smash อ่า ชั้นไขมัน ค่ะ นะคะแล้วก็ตัวผิวหนังแผล ค่ะ นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยห่างกันประมาณสัก 3-6 เดือน ค่ะ เราก็มาดูแลด้วยโปรแกรมที่เรียกว่า Morpheus 8 เพราะว่าเราจะปรับผิวชั้นกลางไปถึงชั้นตื้นต่อ ค่ะ นะคะเช่นคนที่มีหลุมสิว มีหลุมขุมขนกว้าง หรือว่ามีเม็ดสีไม่สม่ำเสมอนะคะตัว Morpheus 8เนี่ยเขาจะมาดูแลทำให้เกิดการผัดเซลล์ผิวนะคะชั้นบน เพราะฉะนั้นชั้นลึกก็ดีโครงสร้างแข็งแรง ค่ะ ชั้นตื้นก็สวย โอ้ เพราะฉะ เยี่ นั้น ยม มันก็จะยิ่งอยู่นานขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าถ้าคิดมองภาพแบบนี้นะคะการที่เราทำ Endolith X เนี่ยจริงๆแล้วก็คือเหมือนกับเข้าไปดูแลในส่วนของโครงสร้าง เสร็จแล้วเราก็เมนเทนต่อด้วยMorpheus X ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะคุณ ค่ะ กิ๊ฟเข้าใจได้ตรงประเด็นมากค่ะ โอ้โห แต่บางคนหลายคนก็คือมีความกังวลไงเพราะว่ามีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย แต่ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด หรือว่ายาวนานที่สุดอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรอันนี้คิดว่าคิดได้ถามแทนใจหลาย ๆ คนแน่นอนค่ะ ใช่ค่ะคุณกิ๊ฟเหมือนดูแลชุดใหญ่ชุดกลางชุดเล็ก ใช่ ไหม ค่ะ แล้วการใช้ Botox Filler นะคะยังจำเป็นอยู่ไหมในเมื่อในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยมีนวัตกรรมต่างๆ มากมายค่ะ จริงๆแล้วจำเป็นค่ะคุณกิฟต์เพราะว่ามันทำงานคนละกลไกก็จะดูแลในเรื่องการขยับกล้ามเนื้อ ค่ะ นะคะ ส่วนตัวสารเติมเต็มหรือฟิลเลอร์เนี่ยมันจะมาเติมเต็มในส่วนที่เป็นกระดูกโครงหน้าที่ยุบนะคะเช่นกระดูกกลางหน้า ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะหรือกระดูกแนวกราม ค่ะ นะคะที่เรามีวัยที่มากขึ้นกระดูกมันจะบางลงนะคะเราจำเป็นจะต้องเสริมสร้างตรงเนี้ยในชั้นลึกให้มันเหมือนกับพยุงเป็นโครงสร้างของตึก นี่ไง ใช่แล้วก็ตัวโปรแกรมโบท็อกซ์จะเข้า ค่ะ มาดูแลเรื่องของการลดการขยับกล้ามเนื้อ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยริ้วรอยของการขยับก็จะลดลง ค่ะ พยุงโครงสร้างหน้าให้ดูสมบูรณ์มีมิติมากขึ้นนะคะพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไปตามโครงสร้างที่เหมาะสม มันจะไม่มากไม่ล้นจนเกินไป ถ้าเรามีบลูพรินท์ที่เหมาะสม โอ้โหยอดเยี่ยม ค่ะ จริงๆวันนี้กินได้ความรู้เยอะมากๆอ่ะคุณหมอ มันทำให้คิดเข้าใจว่าจริงๆแล้วใบหน้าของคนเราที่เราเห็นแบบเนี้ยจริงๆประกอบไปด้วยโครงสร้างอันซับซ้อนมากมาย ใช่ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมนวัตกรรมหรือว่าเครื่องมือต่างๆเนี่ยจริงๆต้องเลือกใช้ให้เหมาะสม และที่สำคัญเนี่ยยุคคิดว่าสำคัญมากๆสำหรับยุคนี้ก็คือสตรัคเจอร์ของหน้า ถูกต้องครับคุณกิ๊ฟ ค่ะ เพราะว่าถ้าเราวางรากฐานดีนะคะ ค่ะ
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันจะอยู่คงทนถาวร เนาะ แล้วมันจะดูดีเป็นธรรมชาติจริงๆครับ และที่สำคัญก็จะสามารถดูดีได้ในแบบของเราค่ะ หลายคนนะคะพูดถึงมิติผิวใสที่สะท้อนแสงนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นซิกเนเจอร์ของที่ 11i เลยค่ะ ตรงนี้นะคะคุณหมอพอจะไขความลับให้พวกเราฟังนิดนึงได้ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ ยินดีค่ะคุณกิฟต์พอดีเทคโนโลยีมันมาใหม่นะคะ ค่ะ แล้วมันเป็นมิตรกับเซลล์ ค่ะ มันก็เลยอยากจะนำเสนอว่าเวลาเราดูแลด้วยตัวเลเซอร์พิโค ค่ะ นะคะเป็นระดับพิโคเซคันด์ ค่ะ พวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวเซลล์เม็ดสีเนี่ยค่ะ ค่ะ มันจะถูกลดลง ค่ะ แต่เราไม่ได้กระท้อให้มันแตกแบบรุนแรง อ่า นะคะด้วยเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า LIOB ค่ะ ก็คือ Laser Induced Optimal Breakdown ค่ะ พวกนี้มันจะลดเม็ดสีที่ไม่สม่ำเสมอ แล้วทำให้สีผิวเนี่ยดูดีขึ้น ก็คือเหมือนกับเราเพ้นท์สีที่สม่ำเสมอ ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราต่อยอดด้วยตัวลำแสงอินฟราเรดที่อยู่ใน ค่ะ Intense IR ค่ะ นะคะตัวผิวเซลล์เนี่ยมันจะถูกกระตุ้น แล้วลำแสงจะเข้าไปกระตุ้นในระดับไมโตคอนเดรียในเซลล์ ค่ะ ไมโตคอนเดรียมันเป็นแหล่งพลังงาน อืม ทำให้เซลล์เนี่ยมันฟื้นฟูมีชีวิตชีวา ค่ะ นะคะทุกเซลล์มีไมโตคอนเดรีย ค่ะ เพราะฉะนั้นเซลล์ผิวก็จะสร้างมอยเจอร์ได้ดี ผิวก็ตึงสดใส เซลล์ไฟโบรบลาสต์ก็สร้างคอลลาเจน ค่ะ นะคะพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นเทอมการดูแลด้วยโฟโตไบโอสติมูเลชัน ค่ะ นะคะก็คือเป็นมิตรกับธรรมชาติ เป็นมิตรกับเซลล์สุดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดูโดยรวมอะค่ะมันจะทำให้สีผิวเนี่ยดูสดใส ค่ะ เปล่งปลั่งแล้วก็ดูมีชีวิตชีวา ว้าวค่ะที่สนใจมากๆเมื่อกี้ที่เราพูดกันถึงเรื่องของการที่เราเนี่ยสามารถสร้าง moisture ได้จากตัวเราเอง ใช่ใช่ นะคะ ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้ว้าวนะ จริง คิดว่าเป็นเทคโนโลยีที่ว้าวมากๆ และที่สำคัญก็เหมือนเดิมนะคะ จริงๆไม่ได้เป็นการทำลายเลยเพราะปกติคนอาจจะเข้าใจว่าจะต้องเข้าไปทำลายเซลล์หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วกลับช่วยส่งเสริมกระตุ้นเพื่อให้เราเนี่ยสามารถสร้าง moisture มาดูแลผิวของเราได้อีกนะคะ ใช่ค่ะคือทุกคนอ่ะจะมี natural moisturizer อยู่ในผิว ค่ะสุดยอดมากจริงๆ แต่ว่าเราขาดมันไปเพราะว่า ค่ะ สิ่งแวดล้อมคุณ นี่ กิ๊ฟการดูแลที่ ค่ะ ดุเดือดเกินไป ไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์การพักผ่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็พันธุกรรมอย่าลืมว่าถ้าเรามีภูมิแพ้แล้วเราไปอยู่ในภาวะที่เป็นห้องแอร์ ผิวแห้งเสมอเราก็ยังห่วงความสะอาด ค่ะ ไปซื้อตัวดูแลที่มันชะล้างล้ำลึก อ๋อห เพราะฉะนั้น natural อ่า moisturizer หายหมด ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูแลเนี่ยเราดูแลระดับเซลล์เนี่ยทำยังไงให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้น นี่ มา ไงอ่า แล้วมาทำงานนะคะ ค่ะ โดยปกติของเขางานด้านหนึ่งของผิวก็คือนอกจากจะเป็นเกราะปกป้องภูมิคุ้มกันผิวแล้วนะคะ ค่ะ ไม่ให้เชื้อโรคเข้า ค่ะ เขายังต้องสร้างมอยเจอร์ให้เรา โอ้เยี่ยม นะคะเพื่อให้ ค่ะ ผิวเนี่ยนุ่มนวล โอเค ค่ะ กิ๊บสนใจนวัตกรรมนี้มากๆ แล้วก็คิดว่าเป็นโปรแกรมที่ดีเหมาะกับจริงๆต้องบอกว่าเหมาะกับแบบ working woman อย่างพวกเรามากๆเลยนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วการดูแล blueprint ระดับเซลล์นะคะ เข้ามาดูแลในเรื่องของผิวใสได้อย่างไรคะ ดูแลได้ค่ะคุณกิฟต์อันนี้คือล้ำลึกลงไปอีกนิดนึง ล้ำลึก นะคะเพราะว่า ค่ะ เมื่อกี้ถ้าการทำเลเซอร์เนี่ยมันดูแลเป็นพื้นผิว ด้านบน นะคะ เนาะ ด้านบน ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นการดูแลภายในเซลล์เนี่ย ค่ะ เราอาจจะให้อาหารผิวชั้นดีเข้าไป อ่า นะคะอย่างที่รู้จักกันตอนนี้ก็ศัพท์นี้ก็แพร่หลายละ ค่ะ เรียกว่าเอ็กโซโซม ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นส่วนประกอบหลักก็คือตัวเพปไทด์ อ่า แล้วก็ตัวโกรทแฟกเตอร์ ค่ะ นะคะพวกนี้เนี่ยพอเซลล์ได้อาหาร ค่ะ นะคะมันก็สามารถที่จะนำไปปรุง อ่า ปรุงทำให้เกิดเป็นผลผลิตของเซลล์ ค่ะ นะคะ ค่ะ เช่น moisture ความชุ่มชื้น ความตึงกระชับ ค่ะ นะคะก็คือเรื่องของชนิดของเซลล์ต่างกัน ค่ะ นะคะผลผลิตทั้งหมดเนี่ยค่ะคุณกิฟต์มันทำให้ลดริ้วรอยแห่งวัยทำให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นนะคะ ค่ะ สม่ำเสมอเรียบเนียน อ่า นะคะดูเป็นธรรมชาติ นี่ไงความสวยที่ดูดีแบบเป็นธรรมชาติคิดว่าจะต้องเสริมสร้างนะคะ ความแข็งแรงจากภายใน ซึ่งอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นคีย์หลักสำคัญของความสวยแห่งปีในปี 2026 นี้จริงๆค่ะ จริงๆค่ะขาดกันไม่ได้เลยค่ะ ใน Blueprint ของคุณหมอนะคะ ก็จะมีเรื่องของวิตามินเทอราพีนะคะ ตรงนี้เข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องของการยกกระชับอย่างไรคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องวิตามินเทอราปีเนี่ยมันคือผิวสวยทั่วตัวนะคะเพราะเป็นการที่เราบริโภคเข้าไป ค่ะ นะคะเพื่อที่จะให้ตรงกับอาหารผิวอีกแบบหนึ่ง อ่า ก็คือเมื่อวิตามินที่ส่งเสริมการซ่อมแซมของผิว มันก็ ค่ะ เท่ากับว่าเรากระตุ้นให้ผิวมีการซ่อมแซมตัวเอง อ่า นะคะ ค่ะ วิตามินที่เหมาะสมมันจะทำให้ผิวทั่วตัวเนี่ยดูชุ่มชื้นตึงกระชับขึ้นนะคะ อ่า ก็คือมันเป็นวัตถุดิบหนึ่ง ค่ะ ไปสร้างเสริมทำให้เซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยสามารถที่จะ
สร้างมอยเจอไรเซอร์ขึ้นมานะคะแล้วก็สร้างคอลลาเจนขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็การผลิตเม็ดสีก็สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นผิวทั้งตัวค่ะมันก็จะดูดีเป็นองค์รวมว้าวซึ่งนอกเหนือจากสุขภาพดีดูดีผิวกระชับสวยสวยแบบมีสุขภาพดีต้องบอกแบบนี้ด้วยค่ะอันนี้ก็โลกเปลี่ยนไปมากเลยในเรื่องของการดูแลตัวเองโดยเฉพาะทางด้านความงามทั้งภายในและภายนอกนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะส่งเสริมให้เราจริงๆแล้วก็คือเข้าไปมีสุขภาพผิวที่ดีนั่นเองจริงค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเฉพาะจุดมากๆนะคะอย่างเช่นหลุมสิวหรือว่าพังผืดนะคะตรงนี้คุณหมอจะออกแบบ strategic perfection อย่างไรนะคะเพื่อดูแลค่ะจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาพังผืดเป็นหลุมสิวเนี่ยเป็นปัญหาหลักคุณกิฟต์รักษายากมากค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เทคโนโลยีที่มันเข้าไปตอบโจทย์และแก้ปัญหาในผิวชั้นกลางกับผิวชั้นลึกเพราะเรารู้ว่าพังผืดเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นมันก็เลยดึงรั้งให้ผิวเนี่ยยุบตัวลงแสงตัวกระทบผิวด้านบนเนี่ยมันจะเป็นเงามันทำให้เห็นเป็นขอบเป็นหลุมนะคะไม่เรียบเพราะฉะนั้นการใช้โปรแกรม Enolip X เนี่ยเข้าไปตัดพังผืดแล้วกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนมันจะทำให้ผิวตรงนั้นเนี่ยแน่นขึ้นแล้วก็ลอยตัวขึ้นมาอันนี้1ระดับนะคะส่วนผิวชั้นบนที่อาจจะดูแลเก็บรายละเอียดเนี่ยเราอาจจะใช้โปรแกรมพิกโคเลเซอร์ก็ได้นะคะมาดูแลหลุมสิวด้านบนนะคะเพื่อให้ปรับให้มันเรียบเนี่ยกระตุ้นคอลลาเจนด้านบนขึ้นอีกนิดนึงนะคะแล้วหลังจากนั้นเราเติมอาหารผิวเข้าไปก็คือให้เอ็กโซโซมเข้าไปนะคะเพื่อให้เซลล์เนี่ยมันรับอาหารนะคะการผลิตซ่อมแซมตัวเองมันก็จะเกิดได้สมบูรณ์ขึ้นผลลัพธ์ก็จะดูแลได้ครบทุกชั้นผิวที่เขาเรียกว่ามัลติเลเยอร์เห็นไหมใช่ค่ะมันก็จะทำให้มีผลที่ดีกว่าการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะค่ะซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมต่างๆพอเป็นคอมบิเนชันจริงๆแล้วสามารถส่งเสริมซึ่งกันและกันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเคสยากๆแบบนี้นับว่าเป็นบทสรุปอันสำคัญนะคะว่าการดูแลแบบมัลติเลเยอร์นะคะย่อมให้ผลดีมากกว่าการรักษาแค่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าอยากเริ่มต้นนะคะออกแบบ Aesthetic Blueprint ของตัวเองคุณหมอมีข้อแนะนำอย่างไรคะก้าวแรกของ Blueprint นะคะก็คือต้องมีการวางสตรัคเจอร์นะคะที่เป็นการเข้าใจผิวอย่างแท้จริงนะคะตั้งแต่โครงสร้างแล้วก็สภาพผิวนะคะพวกนี้มันจะเป็นการวิเคราะห์โดยละเอียดไม่ว่าจะใช้เครื่องมืออะไรก็ตามนะคะพวกนี้พอเราได้ Blueprint ที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนแล้วเนี่ยเราจะนำมาเลือกเทคโนโลยีผสมผสานแล้วก็ตั้งลำดับขั้นตอนการดูแลนะคะเพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยมันเกิดความเป็นธรรมชาติเพราะมันเป็นความภูมิใจของแต่ละบุคคลที่เราจะมีผิวสวยเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะค่ะกิ๊บเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าเมื่อเรานะคะสามารถที่จะดีไซน์ความดูดีได้ในแบบของตัวเราเองเราย่อมมีความมั่นใจนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะและก็ตรงนี้นะคะในเรื่องของการออกแบบโครงหน้านะคะคุณหมอให้ข้อมูลได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เห็นภาพมากๆในวันนี้นะคะเพื่อให้ความสวยของทุกคนนั้นเป็นไปได้ค่ะสำหรับการวิเคราะห์การดูแลโครงสร้างและก็ผิวของคุณกิฟต์ในวันนี้นะคะเราจะขอแนะนำบางส่วนนะคะว่าเราจะเลือกโปรแกรมหรือนวัตกรรมยังไงมาดูแลคุณกิฟต์ให้ครบทุกจุดนะคะเนื่องจากว่าคุณกิฟต์เนี่ยมีโครงสร้างหน้าที่เล็กนะคะแล้วก็มีเรื่องของรูปหน้าที่ไม่ใหญ่มากนักนะคะแล้วก็มีเรื่องของปัญหาผิวอาจจะมีเรื่องของความหย่อนคล้อยนิดหน่อยของวัยนะคะต้องการดูแลนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เราต้องการดูแลระดับลึกเราก็เลยเลือกโปรแกรมตัว Enolip X มาดูแลก่อนนะคะเพื่อที่จะปรับกรอบหน้านะคะให้ยกกระชับเป็นการปรับสมดุลของรูปหน้าโหนกแก้มเนี่ยให้อยู่ในระดับที่สูงพอสมควรทำให้เวลายิ้มเนี่ยมีแก้มสวยนะคะเป็นแก้มส้มโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้สารเติมเต็มนะคะพอเราปรับโครงสร้างระดับลึกแล้วเนี่ยค่ะด้วยโปรแกรมตัว Enolip X นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูแลต่อว่าสัดส่วนของหน้าที่สวยงามนั้นคุณกิฟต์สวยหรือยังนะคะปรากฏว่าสวยอยู่แล้วจริงๆ ปรากฏว่าสวยอยู่แล้วจริงๆแล้วเราจะใช้ rule of third นะคะก็คือระดับหน้าผากจนถึงกลางหว่างคิ้วนะคะแล้วก็หว่างคิ้วจนถึงปลายจมูกแล้วก็ปลายจมูกถึงคางนะคะมาดูแลว่าคุณกิฟต์สมดุลหรือยังปรากฏว่ามันสมดุลแล้วค่ะก็เลยคงสร้างชั้นลึกที่จะปรับเรื่องของคางเรื่องของจมูกหรือหน้าผากเนี่ยเราจะยังไม่ได้ต้องทำในตอนนี้นะคะถัดไปก็คือเรื่องของการขยับของกล้ามเนื้อนะคะคุณกิ๊บเป็นคนยิ้มกว้างยิ้มนะคะ
ค่ะคุณกิ๊ฟเป็นคนยิ้มกว้างนะคะแล้วก็มีการแสดงออกของสีหน้าชัดเจนเพราะว่าเป็นผู้หญิงแอคทีฟนะคะแล้วก็มีการพูดที่จริงใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราขยับกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทำให้มีรอยเล็กๆเกิดขึ้นได้ซึ่งจริงๆแล้วเป็นธรรมชาตินะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเสริมขึ้นนิดนึงก็คือลดการขยับตรงนี้นิดนึงแต่ยังสามารถแสดงสีหน้าได้อย่างเป็นธรรมชาติเราก็จะเลือกโปรแกรมโบท็อกซ์มาดูแลอันนี้บริเวณไหนบ้างที่เราดูแลเราก็จะเลือกตรงบริเวณหางคิ้วนะคะแล้วก็หน้าผากนะคะแล้วก็เรื่องของการขมวดคิ้วนะคะทำให้คุณกิ๊ฟเนี่ยแสดงสีหน้าได้อย่างอ่อนหวานสดชื่นแต่ว่าไม่มีริ้วรอยหยักลึกนะคะต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการปรับเซลล์ผิวนะคะเนื่องจากว่าไลฟ์สไตล์ของคุณกิ๊ฟเนี่ยเป็นคนที่ต้องเจอทุกสภาวะการนะคะไปดำเนินรายการนะคะก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันนะคะสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันแน่นอนคุณกิ๊ฟเจอแดดแน่นะคะแล้วก็เจอฝุ่นเราต้องดูแลผู้หญิงนี้ให้ครบนะคะเพราะฉะนั้นผิวเนี่ยจะต้องดูสดชื่นแล้วก็สีผิวสม่ำเสมอนะคะเราจะเลือกโปรแกรมที่อยู่ในกลุ่มของ Ethelia MX นั่นคือ2โปรแกรมนะคะก็คือโปรแกรมตัว Infrared ก็คือเป็น Intense IR นะคะมาทำให้เซลล์ผิวเนี่ยมีความสดชื่นนะคะแล้วก็ตอกย้ำการยกกระชับอีกระดับหนึ่งนะคะแล้วก็มีการผลิต Natural Moisturizer อย่างสมดุลแล้วเราก็ดูแลด้วยโปรแกรมของ Tantico ตามมานะคะปรับเซลล์ผิวให้มีสีผิวสม่ำเสมอแล้วก็คอลลาเจนชั้นตื้นเนี่ยก็จะได้รับการบำรุงเพราะฉะนั้นรูขุมขนก็จะดูเรียบเนียนด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าจะครบทั้งหน้าและลำคอนะคะทำให้คุณกิ๊ฟเนี่ยมีความดูดีนะคะที่เป็นธรรมชาติในแบบของคุณกิ๊ฟค่ะเพราะความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน Blueprint ที่นี่จึงเริ่มตั้งแต่การสร้างความมั่นใจด้วย Instant Lift จากเทคโนโลยีอินฟราเรดผสานงานผิวใสมีมิติด้วย Pico และการปรับโครงสร้างชั้นลึกเพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจนและออกแบบมาเพื่อคุณคนเดียวเราเชื่อว่าสถาปัตยกรรมใบหน้าที่ดีต้องมาพร้อมกับความพอดีที่ลงตัวการรังสรรค์กรอบหน้าอย่างมีกลยุทธ์จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยพยุงโครงสร้างผิวให้สดใสและคงความอ่อนเยาว์อย่างมีรสนิยมจากภายในสู่ภายนอก หลังทำเสร็จนะคะสิ่งที่กิฟสามารถสัมผัสได้เลยก็คือว่าผิวที่ดูมีมิตินะคะนี่ก็ใสขึ้นเหมือนมีฟิลเตอร์ให้กิฟอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะกรอบหน้าของกิฟชัดเจนขึ้นนะคะทำให้กิฟเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นแล้วก็มีสุขภาพผิวที่ดีขึ้นในเวลาเดียวกันนะคะตรงนี้ก็ต้องบอกว่านับว่าเป็นความดีใจมากๆแล้วก็ประทับใจมากๆที่ได้คุณหมอนะคะมาดูแลสุขภาพของผิวหน้าของกิฟรวมถึงวางแผนเรื่องของโครงหน้าของกิฟให้ออกมาเป็นแบบที่กิฟต้องการค่ะค่ะเพราะว่าเป้าหมายของเรานะคะก็คือความงามที่ดูดีและเป็นธรรมชาติการที่เราปรับรูปหน้าจนดูดีมีโครงสร้างที่สมบูรณ์มีเซลล์ผิวที่สวยงามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันจะไม่ใช่ความสวยชั่วคราวนะคะแต่มันคือความภูมิใจที่ถูกออกแบบให้เป็นตัวคุณค่ะการมี Blueprint ที่ดีคือจุดเริ่มต้นของความมั่นใจเหนือระดับหากคุณกำลังมองหาความสมบูรณ์แบบที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะให้เทคโนโลยีและประสบการณ์ของคุณหมอนิชาที่ Eleven Eye Clinic เป็นคำตอบเพราะเราเชื่อว่า Blueprint ที่ดีจะนำไปสู่ความงามที่ไร้กาลเวลาร่วมสัมผัสศาสตร์แห่งการออกแบบความงามเฉพาะบุคคลโดยคุณหมอนิชาแห่ง Eleven Eye Clinic มาร่วมจารึกนิยามใหม่ของสถาปัตยกรรมใบหน้าที่ดีที่สุดเพื่อคุณไปพร้อมกัน